เจอโจทย์เก่าที่เจอที่ WSOP อ่ะค่าสมัครทั้งหมด10 ล้านบาทโปรท็อป100มากันครบจริงๆสวัสดีครับผมเต้นกันณพงศ์กลับมาพบกับผมในรายการ Triton Freely Jeju ครับครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับผมดูไลน์อัพและครั้งนี้เป็นรายการที่มีคนสมัครเยอะที่สุดนะหมายความว่าใหญ่มากๆครับ Triton รอบนี้และยังไม่พอครับครั้งนี้ยังรับประกันความเดือดเพราะว่าจากคนที่มาแล้วฟีโดโฮก็ได้แชมป์ไปแล้วแถมยังมีไลน์อัพแบบโหดมากๆครับรอบนี้ต้องเรียกกันได้ว่าโปรท็อป100มากันครบจริงๆครั้งนี้ครับไททันคนไทยมาทั้งหมด2คนด้วยกันคือผมและพี่ปุณณัทครับคนอื่นคือ UAPT เขาจัดทัพกันทำให้ตอนนี้ตัวแทนคนไทยเหลือแค่2คนเท่านั้นฝากเอาใจช่วยคนไทยกันด้วยนะครับโดยครั้งนี้ผมจะลงอีเวนต์ทั้งหมด5อีเวนต์ครับแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นอีเวนต์เมนอีเวนต์เราลงค่าสมัครทั้งหมด10 ล้านบาทแล้วจะปั้นไปถึง100 ล้านบาทหรือเปล่าเราต้องไปดูกันครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ตามไปชมคลิปกันครับไม่ค่อยได้ตั้งตัวเหมือนกันว่ะงงเหมือนกันแบบมาถึงแบบงงเดินตามๆเข้ามาแล้วก็หยิบอะไรตามโฟล์ไปเรื่อยๆไปครับเป็น7มาเริ่มต้นกันที่แฮนด์นี้ครับกับผมในตำแหน่ง small buy ด้วย Queen 5 ซูทนะครับส่วนมากไพ่ซูทแล้วเราไม่มีโพซิชั่น small buy กับ big blind เราจะคอนะครับแล้วพอเขาเด้งขึ้นมาเราจะคอได้อีกทีนึงส่วนมากไพ่ซูททั้งหมดเลยจะเป็นท่านี้นะครับแล้วฟลอปเปิดมาเรามี flush draw นะครับแล้วก็มี runner แบบสเตทอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเราเช็คครับปล่อยให้เขาเบสนะครับตรงนี้คือเราจะเลือก raise ก็ได้นะครับหรือจะเลือก call ก็ได้แต่เรามี equity เยอะเกินจริงเลือก raise ให้เขาหมอบไปเลยก็ดีแต่พอร์ตนี้นะครับผมคิดว่ายังไม่อยากเล่นพอร์ตใหญ่แล้วก็สามารถคอแล้วยังมีหลายไพ่ที่เราเล่นต่อได้นะครับผมเลยเลือกที่จะคอต่อแล้วเทิร์นเป็นควีนครับตอนนี้เราติดท็อปแพร์ฟลัชดอร์นะครับใหญ่มากๆครับตรงนี้เราแบบใหญ่มากๆผมเลือกที่จะเช็คครับมาดูจังหวะนี้นะครับเขาเบสแบบโอเวอร์เบสมานะครับตรงนี้ถ้าเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงครับเจอไซส์โอเวอร์เบสตรงนี้จะมอบเลยหรือจะคอหรือจะเลสกลับไปอออินนะครับเพื่อนคิดได้หรือยังตรงนี้เราแค่คอนะครับเหตุผลเพราะว่าเราอยากให้เขาบลัฟต่อถ้าเขาบลัฟนะถ้าเราอินไปเขามีควีนที่ดีกว่าเราเขาก็เล่นต่อเหมือนเดิมนะครับคือไม่ต่างอะไรกันเลยเราปล่อยให้เขาบลัฟดีกว่าครับหรือถ้าเขาแบบดออยู่ตรงเนี้ยคนส่วนมากที่โอเวอร์เบสจะดอก็คือไม่ติดก็ปล่อยให้เขาบลัฟแล้ว10มาที่ริเวอร์ครับคือตรงนี้ผมไม่กลัวเลยนะเพราะว่าถ้ามี10ที่เทิร์นเขาไม่เบสใหญ่ขนาดนั้นแน่นอนก็ผมเลยไม่กลัวเลยครับจะเช็คคอแต่เขาไม่มีอะไรนะครับพร้อมหมอบอยู่แล้วตรงนี้เราก็เทคพอร์ตไปครับไหนใครเลือกถูกแบบผมบ้างตอนนี้นะครับเรานั่งข้างแชมป์อีเวนต์แรกครับฟิโดโฮนั่งข้างผมเขาเป็นแชมป์ไปแล้วอีเวนต์แรกและแฮนด์ถัดมาครับเจอกับฟิโดโฮโอเพนเรสจากตำแหน่งคัตออฟครับผมอยู่ในตำแหน่งปุ่มหรือตำแหน่งที่เล่นท้ายที่สุดนั่นเองครับถือคู่9คือคัตออฟเขาอาจจะเปิดค่อนข้างกว้างพอสมควรเหมือนกันนะครับแบบคิง10ออฟควีน10ออฟเราก็ต้องพรีเบทครับดีไนท์ควิตตี้เขาแล้วก็ไม่อยากให้บิ๊กไบสมอลไบเข้ามาเล่นด้วยนะครับคู่9เราเลยต้องทำท่านี้เพื่ออยากเล่นเฮดซับครับนี่ฟิโดโฮคอจากคัตออฟมาครับเพื่อนๆตามทันกันไหมใครจำเรนได้บ้างว่าเขาคอด้วยอะไรบ้างฟลอปเปิดมาเป็น10-7-2มีฝัดดอครับเขาเช็คมาที่ผมนะครับมีโพซิชันเรา C bet จริงๆ C bet ก็ได้เช็คก็ได้นะครับแต่ C bet 1ทีครับขอ value จากไพ่ที่ดรอหน่อยก็โดนคอครับแล้วเทิร์นเป็น6ไดมอนด์ครับถ้าตก8ไดมอนด์มาผมมีสเตทฟัดนะครับเขาเช็คมาผมอยากดรอสเตทฟัดนี่เทิร์นมาเป็น3ครับเรามีแค่คู่9นะครับเขาเบสใส่เกือบพอตนะเป็นเพื่อนๆจะมอบ
อหรือ raise buff ใส่ครับคือตอนนี้แฮนด์เรามีโชว์ดาวเพื่อนๆเลือกอะไรกันครับนี่ตรงนี้ผมชนะหลายแฮนด์เลือกแค่คอครับเพราะว่าเราชนะพวกแบบคิงควีนพวกแบบคิงแจ็คอะไรเงี้ยก็เลือกแค่คอครับนั่นฟิโดโฮรีบเก็บชิปเลยโชว์ดาว 8-9 เป็นสเตทครับขณะเราบล็อก9นะครับมี9อีกเจอครับผมคู่9เจอ 8-9 ไว้ตึงเลยบล็อกสเตทแล้วเจอสเตทจริงๆตอนนี้ก็เกือบจะจบเบรกแรกแล้วเราก็มีชิปมากกว่า starting stack นิดหนึ่งคือต้องบอกว่าก็มีแบบลงไปบ้างตอนแรกๆแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ลงไปคือเรายังไม่มีแฮนด์ที่แบบเราได้กินเต็มๆหรือว่าไม่มีแฮนด์ที่แบบได้เจอกันใหญ่ๆถือว่าตอนนี้ก็ชิปกลางๆครับแต่ที่มากกว่ากลางๆคือเดือดมากโซนนี้เดือดจริงๆอยากให้ดูแอคชั่นเดี๋ยวเราไปเบรกก่อนแล้วกลับมาชิปเราเลเวลหน้าน่าจะมี50บิ๊กไลน์และมาดูแฮนด์นี้กันครับผมถือ A King of Suit Open Race จาก UTG บวก1นะครับและแฮนด์นี้ก็น่าสนใจพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูแอคชั่นกันดีกว่าก็ Bottom Core ครับแล้วก็ Big Blind Core ครับคือทั้งสองคนมี Deep Stack กว่าผมนะแล้วก็เป็น Freeway Pot ครับฟลอปเปิดมาเป็น A23 นะครับBig Buy เลือกที่จะเช็คครับมาถึงผมตรงนี้ผมเลือกที่จะ Bet Value นะครับเอาพวก A5 A6 A7 Suit Call นะครับนี่ครับมีเหยื่อ1คนคอเข้ามานะครับเพราะว่าเราเป็นคิกเกอร์ที่สูงที่สุดไง A Jack อะไรที่เขาแบบคอมาเขาต้องคออีกทีนึงนะแล้วเทิร์นเปิดมาเป็นควีนนะครับเรามี A โพดำหมายความว่าเราบล็อกนัดฝัดนะครับผมเลยเช็คให้เขาเล่นนะครับเขาเบสต่อคือถ้าสมมุติตรงนี้เราเบสอะแล้ว A ต่ำๆเขาอาจจะไม่ดื้อตามมาต่อนะครับที่ไม่มีฝัดผมก็เลยเช็คให้เขาเล่นนะครับแล้วเขาเบสผมคอเทิร์นริเวอร์ตกมาเป็น10ไดมอนด์นะครับผมเลือกที่จะเช็คอีกทีนึงนะครับเราคุมนัดฝัดนะครับเขาชนะเราคือ A10 กับ A Queen A2 A3 เขาชนะเราหมดจุดนี้เป็นเพื่อนจะคอจะเรสหรือจะโฟครับแน่นอนนะครับ เรามีโชว์ดาวเราต้องคอนะครับคือเราไม่เปลี่ยนแฮนด์เป็นบัฟเพราะเราโชว์ดาวเราเยอะเกินนะครับเขามีคู่4นะครับเทิร์นที่ผมเช็คไปทำให้คู่4เล่นเป็นบลัฟนะครับจุดนี้เลยกินเยอะนะครับเพราะว่าเราเช็คที่เทิร์นนั่นเองแฮนด์นี้เราอยู่ในตำแหน่ง Big Blind นะครับด้วย King Jack of Suit เจอ UTG Open Race นะครับก็ไซส์ปกติครับ 2.1 Big Blind แล้วมาดูจังหวะนี้กันนะครับฟีโดโฮมีประมาณ10 Big Blind นิดๆนะครับเขาจะแค่คอนะหมายความว่าไพ่เขาอาจจะไม่ได้สตรองมากนะครับเพราะว่าถ้าสตรอง10 Big Blind น่าจะเอาอินได้โอเคผมเลยเลือกที่จะคอเข้าไปดูเหมือนกันนะครับฟลอปเปิดมาเราติดท็อปแพร์ครับเป็น 6-7 King ครับเราเช็คนะครับให้ UTG เล่น UTG bet นะครับ half pot โอเคฟิโดโฮ all in ใส่นะครับที่เหลือพอร์ตตรงกลางนะครับก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเป็นเพื่อนๆจากคอ raise หรือ all in นะครับใครเลือกเหมือนผมบ้างครับแค่คอที่เราแค่คอจุดนี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติ UTG รีเลสกลับมานะครับเราอาจจะหมอบ King Jack ได้เพราะเขาอาจจะมี King A King Diamond อะไรอย่างงี้นี่ครับผมแค่คอแล้วเขาหมอบครับเพราะว่าเขาซีเบสมาบลัฟเทิร์นเป็นแจ็คครับฟิโดโฮมีฝัดดอนะครับลิเวอร์เป็น6นะครับก็ผมติด2แพรกินฟิโดโฮช็อตนี้ไปครับด้วย King Jack และแฮนด์นี้เป็น King Jack เหมือนเดิมนะครับอยู่ตำแหน่ง UTG Open Race นะครับต้องบอกว่าแฮนด์เนี้ยเราเล่นช็อตแฮนด์ King Jack เลยสามารถ Open Race ได้จาก UTG นะครับก็เปิดนะครับเจอเพื่อนผม CK มีชิปประมาณเกือบ20 Big Blind นะครับเลือกที่จะนี่ครับ Race เรานะครับคือ20 Big Blind คือถ้าเป็น A King A Queen ผมคิดว่าเขาน่าจะ all in ง่ายนะครับแต่เขา 3 bet หมายความว่าเขาบอกว่ามีคู่ A
อะไรประมาณนี้เลยหรือว่าคู่คิงเดี๋ยวเราบล็อกคิงนะครับหรือจะเป็นแบบพวก A5 A4 ซูทนะครับก็เลยจริงๆ CK เป็นคนที่ค่อนข้างบลัฟเยอะผมก็เลยเลือกที่จะคอไปเล่นครับฟลอปเปิดมาเป็น King Queen ผมเช็คเร็วเลยครับให้ CK เล่นเลยครับ CK คิดสักพักแล้วเช็คนะครับก็เทิร์น2ครับผมคิดว่าเขาไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่า CK เป็นคนที่คือถ้ามีลุ้นหน่อยเขาเบสแล้วอะนี่ครับผมเบส 60,000 นะครับเขาลูดมา1ตั้งนะครับ 61,000 ตรงนี้คิดอยู่ครับว่าผมคิดอยู่ว่าผมจะ all in หรือจะแค่คอนะครับด้วยความที่ CK นะครับเป็นคนที่ชอบบลัฟเยอะนะครับผมแค่คอให้ CK เล่นต่อครับและวีเวอร์ตกมาเป็น9ครับผมเช็คครับผมบล็อก10แจ็คนะเพราะว่าผมบล็อกสเตท CK ลูด all in มาครับเป็นเพื่อนๆจะคอหรือจะโฟนะครับด้วย King Jack เรามี King โพดำนะครับเลยคอใครเลือกคอเหมือนกันบ้างนี่ CK เปิด A3 โพดำลันเนอร์ติดนะครับแฮนนี้โดนกันไปเต็มๆต้องบอกว่าทั้งหมดอ่ะอีเวนต์นี้257คนซิลเวอร์แมนตอนนี้เหลือ149คนครับที่ผมอยู่เหนือกว่าเอเวอเรสต์แตกนิดนึงคือก่อนหน้านี้มี 500,000 อ่ะแต่ว่าเจอ CK ทรีเวทผมด้วย A3 ซูเต็ดแล้วก็เป็นรันเนอร์ฝัดผมติดท็อปแพร์โดนไป100,000เลยเหลือแบบ390,000 กว่าถือว่าภาพรวมโอเคขึ้นเพราะว่าดับเบิลมาจากเลเวลที่แล้วโอเคครับเบรกนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันต่อไปเบรกหน้าต่อเนื่องครับด้วย King Queen หัวใจครับคือเราเล่นแบบไพ่ดีๆอ่ะใครเห็นไพ่ผมนี่คือไม่มีมั่วแน่นอนครับไพ่ดีตลอดมาเจอนี่ครับเมื่อกี้โจทย์เรานะโจทย์เก่าเราที่เฮซับกับผมที่ลอนดอนและผมแพ้ไปนี่ครับ small buy เลือกที่จะ3 bet ผมนะครับแต่ราคาค่อนข้างโอเคครับไปต่อได้นี่ครับ Big Blind All In ลูดมาครับต้องบอกก่อนว่าตอนนี้บาย 8,000 นะครับเป็นเพื่อนๆจะ Fold Call หรือ All In ก็ Big Buy มีชิปน้อยมากอ่ะ Big Buy มี10นิดๆนะครับนี่ครับผมเลือก All In เพื่อจะฟอร์สให้ Small Buy Fold นะครับถ้า Small Buy มีคู่10ก็เล่นต่อลำบากครับมีคู่9ก็เล่นต่อลำบากนะตรงนี้ผมก็เลือกที่จะ All In ยัดนะครับเรามี King เราบล็อกคู่ King มี Queen บล็อกคู่ Queen นี่ไงเปิดมาครับโอ้โหเต็มข้อเลย Small Buy มี A King นะครับผมมีประมาณ 30% ด้วย Queen กับฝัดแต่ว่าถ้าได้ก็ได้3เด้งอ่ะมาฟอบมาเป็น559ครับเรายังไม่ติดเทิร์น6ครับเหลือ Queen และริเวอร์เป็น2ครับเรียบร้อยแฮนด์นี้โดนเลยและแฮนด์นี้ผมก็ถือคู่คิงที่บิ๊กไลน์ครับเจอกับโจทย์เก่าผมเองโดน Open Race มาครับตอนนี้ผมเลือกที่จะ all in ใส่โจทย์เก่าผมนะครับก็โดนคอนะครับด้วย A7 Suited เพราะว่าเรามี14 Big Line คือผมอาจจะ all in ด้วยแบบ A ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเขาเลยคอแล้วก็ flop A แน่นอนครับคู่คิงเราก็เกือบเดทละและก็แพ้นะครับฟลิปแพ้ไม่ได้ฟลิป4เรานำด้วยซ้ำนะครับจากคู่คิงเสียดายมากๆเลยทีเดียวตกแล้วครับคู่คิงเจอโจทย์ผมโม A7 รับก็น่าตกอย่างน่าเสียดายครับเมื่อกี้คาดหวังดับเบิลอัพจากคู่คิงแต่ไม่ได้ครับรายการแรกก็ถือว่าค่อนข้างที่แรกทำได้ดีนะผมว่าผมเล่นโอเควันนี้แต่ว่าก็มีหลายแฮนด์ครับคิงควีนที่ผมไม่แน่ใจไงเพราะว่าด้วยความที่แบบแฮนด์คิงควีนเนี่ยเมื่อกี้มันมีบางจังหวะที่คนที่เขาเพนเวสค่อนข้างมั่วแล้วก็มีคนแจมมาแบบ12,000อ่ะแบบประมาณ10กว่าบิ๊กไลน์ผมมีคิงควีนซูจริงๆเราคอได้ยันแบบ30บิ๊กไลน์แหละผมเลยพุชอยากให้ small buy หมอกแต่ small buy ถือไอ้คิงจริงๆเรามีประมาณแบบ 30% นะแต่ว่าเราก็ได้ประมาณ3เท่าแหละถือว่าออสมันก็ไม่ได้แย่มากผมว่าเราก็โอเคถือว่าแฮนด์นั้นฟลิปใช่ป่ะแล้วก็แฮนด์อีกแฮนด์หนึ่งครับฟลิปตกด้วยคู่คิงก็เสียดายครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในรายการ 30K ค่อยๆใหญ่ขึ้น
วันนี้ถือว่าวอร์มมือครับเล่นดีแต่ดวงยังไม่มาเดี๋ยวดวงจะไปมารายการใหญ่ๆลงสตอรี่ไอจีแบบเศร้าๆครับคือเจอโจทย์ตกๆมาแล้วไม่ใหม่ที่ส่งชิปให้เพื่อนถ้าเพื่อนตกผมตกยังไม่งอนโหนี่ใครโจทย์เราเองไปพักผ่อนครับวันนี้เดินทางมาเนี่ยพอสมควรขอตัวดีกว่าจากเมื่อวานที่ตกสืบเนื่องมาวันนี้เรามาแข่งอีเวนต์ต่อไปครับ 30K คือมันจะไล่ความใหญ่มาเรื่อยๆความตื่นเต้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเริ่มอีเวนต์ละผมมาลงตอน80 Big Blind พอดีต้องบอกว่าเซจี้เราก็ไม่ศึกษาเกิน100 Big Blind นะครับคือศึกษาไปแล้วสู้โมยากนิดนึงผมก็เลยแบบมาศึกษา80ให้ลงมาให้เป๊ะๆดีกว่าก็เต็มที่ครับสำหรับ80 Big Blind รอบนี้ขอให้ได้โต๊ะดีๆด้วยเถอะเมื่อวานโต๊ะเหนื่อยเหลือเกินเมื่อวานก็ทิวนิดนึงครับเจอโจทย์เก่าที่เจอที่ WSOP อ่ะมาจัดการผมแล้วผมเป็นคู่คิงนะเขารันเอติดโคตรทิวเลยก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งให้หายแค้นเมื่อวานที่โดนไปนะครับมึนคือมึนตั้งแต่เข้ามาแล้วแบบไหลไปเรื่อยเลยแบบโอ๊ยปุ๊บปั๊บตอนนี้ได้สติแล้วก็ตั้งใจเล่นหน่อยครับคือเมื่อวานบอกว่าเล่นดีนะคู่คิงน่าจะผ่านคือแฮนด์แบบกินเต็มหลอดเลยเอคงเอคิงอะไรเงี้ยผมมีของจากปีที่แล้วเยอะมากเลยที่ซื้อเก็บไว้ยังไม่มีโอกาสแจกทีอาจจะมาหาอีเวนต์กิจกรรมแจกให้ทุกท่านนี่แหละรอติดตามอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับช่วยคิดได้ไหมครับว่าจะกิจกรรมอะไรดีอยากแจกโจทย์คือต้องช่วยให้ช่องผมนะมี subscribe เพิ่มมากขึ้นยอดวิวเพิ่มมากขึ้นจะแจกไงก็ได้คือมีของแบบสะสมมาปีหนึ่งทุกซีรีส์ที่ไปแล้วเดี๋ยวเอามาอวดให้ดูว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวแจกก็ซื้อเสร็จสิ้นครับซื้อเก็บไว้ไปครับร้านหนึ่งได้แล้วครับโต๊ะ50เจอเพื่อนเธออ๋อเจอเคียนลีครับได้คนละสวัสดีครับสวัสดีค่ะได้อยู่ป่ะพี่แต่เมื่อกี้มันมี2 คนที่แบบแต่มีผู้สิงแต่ว่าแบบเป็นมีผู้พี่เปิดนะหรือว่าพี่เองพี่หมอเอาไปเจ้าหมอไปผู้สิงหมอกันไม่โดนก่อนมีวัน6 คนไปทานคู่5เอามาคู่5ไม่เอาสปอร์ตนี้ผมเพิ่งดูไอเสียมาเมื่อกี้เลยเพิ่งผมกดเล่นโอเคถูกแล้วคู่7เอาใช่ไหมคู่6เอา7%คู่7เอา100%พี่เลยไม่เงินพี่ชนะแต่นั้นแต่ว่าแบบแล้วคือมันมี2 คนช้อนมาแล้วคือมันมีจำนิดนึง7-5แต่ว่าพี่ว่าชิป EV อาจจะโคลสแต่ว่าชิป EV ICM แบบ 37% อ่ะหรือ 25% อ่ะคู่เอาคู่5ขึ้นโคตรชัวร์ว่าคู่สีไม่เอาโอเคก็รู้สึกดีคือแล้วครับแล้วก็มาที่แฮนด์นี้ครับผมถือคู่ A จากตำแหน่ง UTG ก็เพิ่มเติมนะครับคือเราเจอกับโจทย์เก่าเราเหมือนเดิมนะครับโจทย์เก่าเราก็ all in เพราะเขามีช็อตสแต็กเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับคู่ A ของผมก็คอ 100% อยู่แล้วก็หมอบมาถึงเซเนวี่ครับดูไพ่แล้วก็หมอบตาผมก็คอครับ snap คอเขาเปิด King Queen Suit นะคือแน่นอนว่าเขาต้อง all in ไพ่นี้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยความช็อตสแต็กแล้วก็น่าจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีพอสมควรครับ flop king 8ครับ turn 3 river เป็นฟลัดผมนะครับผมก็ติดนัด flush แล้วก็แลกกันไปครับคนละหมัดมาดูแฮนด์นี้ครับน่าสนใจไม่แพ้กันผมมี king queen off อยู่ที่ตำแหน่ง button นะครับก็เจอ MP open race ครับต้องบอกว่าเรามีคนค่อนข้างดีมากนะครับมีแบบเกิน50 big blind upตรงนี้ King Queen Off ผมนั่งคิดว่าจะดีไซน์เล่นยังไงดี 3 bet ก็ได้คอก็ได้เรามี position นะครับผมนั่งดูสแต็กคนอื่นกันว่ามีเท่าไหร่ที่ทักนี่คือทักโจทย์เก่ากลับเข้ามานะครับต้องบอกว่าเรากินเข้าไปใช่ไหมเขารีบายก็มานั่งที่เดิมนะครับผมเลือกที่จะแค่คอเฉยๆแล้วก็เล่นกับ position นะครับโอเคก็หมอบนะครับ Big Blind หมอบ flop เปิดมาเป็น229นะครับมี flush draw ก็ตรงนี้เรามาดูเขาเช็คนะครับตรงนี้คือเขาจะเช็ค A high เพราะว่ามีโชว์ดาวแต่แน่นอนครับเรามี King high โชว์ดาวเราไม่พอนะครับแล้วก็ที่เราคอจากตรงนี้เรามีแบบทุก9นะ90 98 9แจ็ค9ควีนหรือแม้แต่แบบ9 A suited อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีผมก็เลือกที่จะเบสครับเช็คของมันไปว่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ที่เราเบสเพราะว่าเราไม่อันแคปนะครับทำให้เราสามารถมีหลายๆแฮนด์ได้และเทิร์นตกมาเป็น10นะครับเขาเลือกที่จะเช็คใส่ผมอีกทีหนึ่งตรงนี้ผมมี 2 over กัดช็อตนะครับก็คือแจ็คมาเป็นสเตทใช่ปะผมไม่อยากเบสแล้วโดนเรสใส่นะครับผมก็เลยเช็คครับวีเวอร์ตกมาเป็น3พอร์ต 34,000เขาเบสใส่1 Big Blind นะครับชัดเจนเลยครับว่าเขามี A High จุดนี้จะคอด้วย King High หรือจะ Fold หรือจะ Raise กลับครับ
คือ information เขาเบสบ็อกแบบนี้แน่นอนครับเราคิดว่าเขามี A high ผมเรสใส่เบาๆนะ17,000พอร์ตผมเรสครึ่งพอร์ตอะเหมือนแบบเรามี9อะไรอย่างเงี้ยครับก็กินไปครับและแฮนด์ถัดมาครับ UTG คู่ A อีกแล้วต้องบอกว่าคู่ A เราค่อนข้างบ่อยนะสำหรับทัวร์ 30K อันนี้ครับก็ Open Race ครับโดนคอจากมิดเดิลครับหรือถัดจากเรามา1คนจริงๆคู่ A เราอยากให้มีคนเล่นไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะมีโอกาสโดนแคลกได้นี่ครับดูเหมือนบิ๊กไลน์มีการคิดครับคือถ้าอยากให้บิ๊กไบเด้งเลยถ้าบิ๊กไบเด้งช็อตนี้มานี่ดีเลยครับบิ๊กไบที่จะโฟลนะครับก็เป็นเฮซับครับผมไม่มีโพซิชันนะฟลอปเป็น77คิงครับเขาขอผมดูสแต็กผมเลือกเช็คหลอกไป1ครั้งครับเพราะว่ามันคู่ A เราไม่ต้องกลัวโดนแซงแล้วไงแถมบอร์ดเบิ้ลอีกต่างหากหมายความว่าถ้าเขาติด2 pair คิงแจ็คคิงควีนแล้วควีนหรือแจ็คตกเราไม่ได้กลัวนะครับเพราะเรามี AA 77เรามี2 pair ใหญ่กว่าก็ผมเช็คเล่นต่อได้ครับนี่ครับเข้าแผนเลยเช็คมินเรสนะครับเราเลือกที่จะเลสเบาๆนะครับเพราะว่าถ้าเขามีคิงเขาจะทำไงต้องเล่นต่อหรือเขาแม้แต่มีฝัดดอเขาก็ต้องเล่นต่อนะครับก็เช็คเรสนะครับท่านี้เป็นเกมของเราแหละบิลพอร์ตมาเทิร์นเป็นควีนครับสวยมากเพราะว่าถ้าเขามีคิงควีนนะครับเขาติด2 pair นะแต่เรามี2 pair ที่เป็น77 AA ใหญ่กว่านะครับในบอร์ดนี้ผมเลือกที่จะเบสขอ value เลยนะครับจากทุกคิงไม่ว่าจะเป็นคิงแจ็คคิง10คิงควีนอะไรก็แล้วแต่นี่ครับเขาได้คิดหมายความว่าเขามีของแหละเขาถึงคิดอาจจะเป็น10แจ็คสเปซก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบคิงซัมติงก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่าเรามีคู่ A อ่ะช็อตนี้ผมอยากกินเต็มอยู่ครับก็คิดสักพักนะครับแล้วเลือกที่จะคอผมมานะครับด้วยแผนอะไรไม่รู้แล้วริเวอร์เป็นตกคอมพิวต์ฟลัชนะครับโอเคอันนี้จะเป็นคุณจะทำยังไงจะเช็คคอหรือจะเบส 50% หรือจะ all in คือฝัดตกนะครับนี่ผมใช้1 time bank นะครับเป็นเพื่อนๆจะทำยังไงกันครับช็อตนี้ให้คิดอีกทีนะครับจะให้คิดอีกทีจะเช็คจะเบสหรือจะ all in จะเช็คคอหรือจะเบส 50% หรือจะ all in ไปเลยแน่นอนครับใครเลือกเหมือนผมบ้างครับ all in ไปเลยนะครับเพราะว่าเราชนะหลายแฮนด์จริงๆครับเราชนะ King Queen King Jack ทุก King เลยที่เราชนะแบบอาจจะชนะแบบ Queen Jack ที่เขาบ้าๆขอเราหรือแบบ A Queen อะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆคือถ้าสมมุติแฮนด์นี้เขาไม่คอเร็วหมายความว่าเรากูดแหละใครเลือกเหมือนผมบ้างเพราะว่าถ้าแฮนด์นี้ถ้าสมมุติเราแค่เช็คคอนะครับเกิดเขาเช็คมาเราได้ value ไม่เต็มนะแล้วคนที่คอฟอบคอเทิร์นได้จุดอย่างนี้ผมว่าโอกาสให้มีฝัดดอไหมมีแต่จะมีฝัดดออะไรบ้างที่คอพีฟอบเฉยๆมันก็จะมีแค่บางตัวนะครับเพราะบางตัวเขาอาจจะ 3 bet A5 3 bet แบบ A do something อะไรอย่างเงี้ยนี่ครับเขาคิดสักพักแล้วก็เหมือนจะคอนะอยากคอผมมากตอนนั้นผมรู้ในใจเขาว่าเขามีคิงอาจจะเป็นคิงควีนคิงแจ็คหรือคิงอะไรสักอย่างผมกูดแหละคือถ้าคอช้าแบบนี้ผมน่าจะกูดแล้วครับถ้าไม่โดนสแนปคอแน่นอนว่าแฮนด์นี้ผมกูดละเขาเหลือทำแบงค์อยู่อันสุดท้ายครับคิดหนักมากและก็นี่ครับทำแบงค์อันสุดท้ายของเขาแล้วก็ลุ้นมากนะแฮนด์นี้ลุ้นตามเลยในสปอร์ตแบบนี้หลายๆคนอาจจะกลัวฟลัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าสมมติโดนฟลัดผมว่าก็ต้องโดนนะเพราะมันเป็นแฮนด์คูลเลอร์ที่เราแบบอยากกินเต็มนี่ครับเป็นไทม์แบงค์อันสุดท้ายของเขากับเวลาอีก30วิสุดท้ายที่เขาต้องตัดสินใจว่าแฮนด์นี้เขาจะคอหรือจะโฟลนี่ครับเรามาดูช็อตนี้กันให้ชัดๆเขาเบ้ปากทีนึงแล้วก็คอครับเขาเรียกจะคอผมโชว์คู่ A นะครับเขาโชว์ King Jack นะครับตรงนี้ก็เล่นดีนะครับกินเต็มเลยและแฮนด์สุดท้ายผมถือคู่ Queen ที่ตำแหน่งบัตทอนนะครับต้องบอกว่าทัวร์นี้ให้ผมรันดีจริงๆครับ
ดูจากสแต็กก่อนตอนนี้มี 300,000 แล้วครับ นี่คู่ควีนที่บัตทอนครับมีไฮแจ็คโอเพนเวสมาแน่นอนครับคู่ควีนเราเลือกที่จะ3 bet อยู่แล้วนะครับกด3 bet ไปนะครับในราคา3นิดนะครับ 3.5 บิ๊กไลน์ก็โดนคอครับจากไฮแจ็คคือเราไม่ค่อยกลัวอะไรนะเรามีโพซิชันด้วยเราไพ่ก็ดีด้วยจุดนี้เราถือว่าเราค่อนข้างสตรองนะครับฟลอปเปิดมาเป็น 467 ครับผมมีโอเวอร์แพร์นะครับเขาเช็คนะครับคู่ควีนเราขอแวร์ยูนะครับเพราะว่าคู่ 8 คู่ 5 คู่ 9 คู่ 10 คู่แจ็คต้องคอต่อ1ทีแน่นอนครับนี่ผมได้คอจากไฮแจ็คนะครับแล้วเทิร์นเป็น2นะครับยังไม่คอมพิวสเตทเขาเช็คอีกทีครับหมายถึงว่าถ้าสมมติเขามีคู่5ไม่คอมพิวสเตทนะครับเราจะเช็คต่อจะเบสเพื่อแวร์ยูหรือจะเบสไซส์ไหนดีครับเพื่อนๆตัดสินใจยังไงดีแน่นอนครับ aggressive อย่างเราก็ยัดต่ออีกทีครับเพราะอยากให้คู่5ที่เข้ามาหรือ A5 ฝัดดอต้องจ่ายเพิ่มครับเราไม่มีทางได้ดอฟรีๆแน่นอนจุดนี้ผมเบสครึ่งพอร์ตนะครับเขา all in ใส่นะผม snap call ครับผมเจอคู่6ครับโอ้โหเจอเซตนะคู่ควีนเราถ้าเราอยากเล่นเต็มนะครับแน่นอนว่าแฮนด์อย่างนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแล้วริเวอร์เป็น5นะครับก็เราเสียพอร์ตนี้ไปครับเดี๋ยวผมเล่าก่อนละเมื่อกี้เจอเหมือนรถไฟห่อเลยได้คู่เอมากินเขามือแบร์ยูเต็มข้อเลยสักพักอีกแฮนด์หนึ่งถัดมาได้คู่ควีนแล้วก็เขาติดเซตแบบบอร์ดผมเป็นโอเวอร์ทำอะไรไม่ได้ก็บวก1-1ครับตอนนี้กลับมา starting stack คือเหมือนกับบอกว่าเหมือนไม่ได้เล่นอ่ะก็นั่งมาชั่วโมงกว่ามันไม่ได้เล่น2 ชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรแรกกับการได้ปล่อยหมัดหนึ่งกับโจทย์ผมเองจำได้ไหมเขาที่ไปเจอกันที่ลอนดอนเนี่ยก็คนละหมัดแต่เขาต่อยผม2 หมัดแล้วนะผมตก2 รอบแล้วผมว่าเขาตกรอบนึงแต่ว่ารอบเนี้ยเขาตกแล้วเขากลับมาซิดเดิมจะบอกว่ามีโอกาสครับเดี๋ยวมีโอกาสได้อีกสักหมัดบอกเลยต้องเจอกันหน่อยขวามีกีตาร์ซ้ายฟรีไววี่ทัวจัด11 คนสุดท้ายก็จะ ITM